สบายดีทั้งนั้นสบายดี FC ฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบๆกับเฮาน้องพี่น้องบ่ได้ลงคลิปแต่โดนเป็นระยะประมาณเดือนกว่าๆแล้วเนาะที่น้องผู้ซีเองก็บ่ได้ลงคลิปเนาะมื้อนี้เฮาก็เลยถือโอกาสเล็กๆน้อยๆเนาะ มาลงคลิปให้ FC พี่น้องได้เบิ่งอย่าว่าคิดฮอดคิดถึงน้องผู้ซีเนาะมื้อนี้ก็อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเนื่องจากที่ว่าFC หลายคนก็อาจสิสงสัยเนาะเป็นหยังน้องผู้ซีจังบ่ได้ลงคลิปช่วงนี้เพราะว่าน้องผู้ซีหันมีเวียกหลายนะพี่น้องแล้วก็อีกอย่างมาก็ติดภารกิจอีกอย่างหลายๆอย่างเนาะแล้วก็บ่ค่อยสบายเบิ่งจากหน้าตาของน้องผู้ซีก็ฮู้เนาะพี่น้องบ่ได้ลงคลิปแต่หึงเนาะ มื้อนี้ก็ที่บ้านเฮาฝนก็ตกเนาะพี่น้องเมื่อวานนี้ประมาณเวลาประมาณ5 โมงเช้าเนาะฝนตกเมื่อคืนนี้อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศรอบข้างฝนมืดฟ้ามืดฝนพี่น้องมีแต่หัวมีแต่สวนแล้วก็มีงัวเนาะเพราะว่าแดดมันร้อนหลายมือหลายคราวแล้วพี่น้องว่าเมื่อวานฝนก็เลยตกลงมาก็เลยเฮ็ดให้ดินเฮาซุ่มซ่ามขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนาะมื้อนี้น้องพุซีเองก็สิพา FC ไปเลาะเบิ่งสวนเนาะว่าภายในสวนเฮาปลูกหยังแน่เพราะว่ามันเป็นช่วงฝนตกแน่เฮาก็เลยได้ลงวัชพืชลงไปในสวนเนาะพี่น้องจุ๊บด้านหลังก็สิเป็นร้านของเฮาเนาะฝนก็ตกอยู่ปล่อยๆได้แต่ว่าตกอยู่ปล่อยๆพี่น้องแต่ว่าก็อัดคลิปได้คือเขาว่าให้ทางเขาสวนกันอันนี้เป็นร้านทรายของเฮาเนาะพี่น้องตุ้ยหันหน้ามาเนี่ยนี่ก็สิเป็นพื้นที่สวนของเฮาเนาะพี่น้องฝนมันตกคุ้มหนึ่งใส่กันมาปลูกหัวค่ะพี่น้องใส่กี่ต้นเอาใส่ต้นเดียวก็พอต้นเดียวพอเหรอพอมาปลูกหัวค่ะกะละลานอันนี้ก็จะเป็นหัวขายังมีขากับปลูกเอ้าคุณวะขาดูว่าสินค้าหากมีพี่น้องแต่ว่าหากระลงส่วนหากระลงเนาะเพราะมันเป็นพื้นที่ใหม่หากระปรับปรุงแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ได้ทำการมาลงหมักบ่แม่นเมื่อวานนี้เฮามาลงต้นมะหุ่งมาลงต้นมะหุ่งไว้เนาะเพื่อว่าสินี่อันนี้ก็สิเป็นต้นมะหุ่งของพวกเฮาเนาะพี่น้องลงไว้ต้นมะหุ่งแล้วก็สิมีต้นมะม่วงเนาะเพราะว่าเฮาหากระลงก็สิลงต้นมะกล้วยนี่แล้วก็ต้นมะลำไยนี่แล้วก็จักสิลงหยังอีกนี่ก็มาเบิ่งนำกันเนาะว่าวันข้างหน้าลงสิลงหยังอีกนี่เฮ็ดดีๆนี่โก้ออกเด้อเอาขุดมันจะสะไปไกลเธอดีดิหมักหาหน่อยฮะเขาสิมาเบิ่งวิธีอันคนลาวปลูกข่าเนาะพี่น้องแล้วก็สิมาเบิ่งว่าวิธีคนไทยปลูกข่ามันสิเป็นอะไรปลูกข่าจ้าจะคือไปตัดออกอีกเลยไม่มีเจ้าตัวนี้คุ้มค่ะพี่น้องฝนมันตกยังเปียกอยู่เนาะคุ้มค่ะพี่น้องเอ้ยคุ้มอันบุกเสาเฮือนจับยกขึ้นมาเลยโอ้เมียวหัวมุนได้เมียวเลิกไรทำพอเลยดิเลิกกดอันนี้ก็ต้นเป็นต้นกล้วยปลูกไว้แต่หงเลยเนาะพี่น้องเพราะว่ายังบ่ได้อันนั้นมันบ่ค่อยมีน้ำอันนี้ก็สิเป็นได้เฮาเจาะเมียนพี่น้องแต่ว่า
ใส่ได้ประมาณ 3-4 เถื่อเองเนาะแต่ว่าน้ำมันบ่มีพี่น้องจักย้อนเฮาก็บ่เนาะน้ำมันบ่ขึ้นเฮาก็เลยอาศัยเป่งเอาน้ำจากเขื่อนพระเถามาจากเขื่อนพระเถาเอามาเพื่อกักตุนน้ำไว้เอาไว้หดยามอันแดดมันร้อนเนาะแต่ว่ามื้อเช้านี้ก็มื้อนี้อาจสิบ่ได้หดสวนพี่น้องเพราะว่าฝนมันตกอยู่เนาะเฮาอาจสิบ่ได้หดอันนี้ก็สิเป็นหน่อไม้เฮาเองเนาะพี่น้องได้มาลงไว้แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิใหญ่หรือบ่อีหยังก็มารอลุ้นนำกันเนาะอันนี้เป็นมะม่วงของเฮาปลูกไว้เป็นแถวชีวิตน้องพอสีเองก็นับแต่มื้อนี้เป็นต้นไปก็สิอยู่แต่ไร่แต่สวนนี่แหละพี่น้องก็สิได้เป็นชาวสวนเต็มโตแล้วเนาะก็สิได้มาอัปเดตสถานการณ์การเฮ็ดสวนเรื่อยๆให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งนำกันว่าแต่ละมื้อ ในส่วนนี้น้องพอสีเฮ็ดหยังแน่แล้วก็สิได้อัปเดตให้ FC ได้เบิ่งเนาะว่าสิได้ปลูกหยังแน่แต่ละอันนั้นเนาะพี่น้องแล้วก็มารอลุ้นนำกันว่าเครื่องปลูกในสวนเฮานี่สิงามหรือสิดกสิอันยังซ้ำใดเนาะพี่น้องก็มารอลุ้นนำกันเพราะว่าน้องผู้สิเองก็ไปลงคลิปแต่เฮิงแล้วเนาะเป็นเดือนแล้วแล้วก็แต่นี่ต่อไปอาจสิกลับมาลงคลิปปกติเนาะพี่น้องอาจสิบ่ได้ไปอันใส่แล้วเนาะเพราะว่าเวียอยู่ฝั่งไทยก็บ่มีแล้วอย่างประมาณนี้แล้วก็สิได้กลับมาอยู่ไร่อยู่สวนคือเก่าเฮาก็สิได้มาเฮ็ดน้ำหัวน้ำส้มคือเก่าก็ล่มแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็มันที่ตรงนี้ก็ตีกระถงหน้าเนาะพี่น้องคันว่ายามหน้ายามหยังก็คืออันสิมีกระจำเห็ดให้เห็ดหน้าก็สิเขียวดื่มๆอยู่แหละนี่ก็สิเป็นต้นมะเขียบเนาะพี่น้องหรือว่าภาษาไทยก็สิเอิ้นว่าต้นน้อยนาอันนี้เบี้ยมะม่วงไข่อ่ะขี้คนนี้หยิบจะเป็นเด็กน้อยประจำหมู่บ้านน้องดื้อเป็นละลานเป็นยังเนี่ยเนาะเพิ่นกะเดินมาซอยได้ละลานมาซอยแต่ละมือมาหดน้ำหดถาหายฝนตกวันนี้บอยบินใช่เด็กน้อยปลูกข่ามาที่มาปลูกข่าแต่ไม่ได้ปลูกมาถ่ายข่าร้านวะกำลังเห็ดสวนอยู่พี่น้องแต่ว่าฝนตกเนาะคนอื่นเขาเปียกแต่น้องเพื่อนสิเขาไม่ได้เปียกน้ำเขาเราไม่ได้เห็นน้ำเขาไปทางใดฮะไปทางใดทางนู้นหัวหยงเป็นยีโรดอะไรบรรยากาศฝนตกพี่น้องฝนตกไม้ใหญ่อันนี้เป็นต้นมะม่วงเด้อแต่ว่าเด็กมะม่วงกระชอนอ่ะงัวกะสับลาบอยู่พี่น้องมันอันรีฝนเนาะหัวห้ามกับกระเซิงอยู่ฝนตกป้าเบิ่งจากสภาพถู
อดยินดีมาบัวซานนะเอามะม่วงหล่นไปเก็บไหมเหรออันนี้ก็สิเป็นอีกส่วนหนึ่งเนาะเป็นส่วนที่เฮาเพาะเบี้ยไม้ไว้เนาะพี่น้องเพื่อสิได้เอาไปปลูกสวนพุ่นเนาะมาเบิ่งนำกันว่าสิมีเบี้ยไม้อีหยังแหน่อันนี้ก็สิเป็นต้นมะเพชรเนาะซึ่งว่ามันสิเป็นมะเพชรอันพันธุ์หยังกับพี่น้องอันพันธุ์กะเหรี่ยงบ่พันธุ์หยังนี่แหละมันสิเป็นมะเพชรพันธุ์นี้เนาะ ดีไว้เจน นี่สิเป็นเบี้ยไม้เฮาที่เฮาปลูก เย ไว้ อะๆนั่นแหละไปวางในตีนนั่นแหละตัวนี้อีกตัวนี้ก็วางเรียงกันนี่อีก เลี้ยงกันเลย สิมีต้นมะม่วงต้นมะเขียบแล้วก็ต้นไผ่เนาะพี่น้องโอ้ยคันหัวเด็กฝนตกแล้วกันเดี๋ยว วางมือเลยกินกันลูกนะพี่น้องกิน โอ้ยเด็กห่วงห่วงห่วง หลานชายพี่น้องอันจะเป็นขอกเป็ดเฮาเนาะแต่ว่าบ่มีเป็ด เป็นวิชาโตเนาะมันกำลังมากโคตรโลกคือว่า เป็ดมีจักตัวเปล่า หาโต มีเด็กอยู่นะ หลานชายพี่น้องเป็ดเฮาสิอยู่ได้พุ่นเนาะพี่น้องมีเป็ดหาโตวอันนี้ก็สิเป็นมะม่วงไข่พี่น้องเพราะว่าฝนมันตกแล้วเนาะมันหล่นต้นมันก็สิอยู่เนาะพี่น้องปีนี้บ่ค่อยดกบันไดสิจ่ายมีมันดกเมื่อเช้านี้ก็มาสลาวได้กระเตาะหนึ่งกระเตาะบ้ากใหญ่ๆมีดอกกินกับเบิดทางส่วนไรก็มันสิหล่นเนาะเพราะว่าคนมีเพื่อนน้องสิบ่ค่อยกินกันบันไดเนาะ แซ่มันผู้ใหญ่เท่าแล้วมันผู้ใหญ่เท่าว่าต้นไม้มันก็เลยตกไหน มันรู้ว่าโตกี่ข้านมันก็คนกระตอกนี่จะเป็นนันทักสิได้ปลูกผักซีผักหอมผักหยังไว้นะพี่น้องเอาไว้กินแบบก็ต้องไปซื้อเพราะว่าช่วงนี้เอียงกับแพงเนาะพี่น้องนี่คือเป็นโซนน้อยๆของน้องซีเองเนาะมาหุงกันเลยเดียวสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิจากกันไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าพาถิ่มไปใส่เนาะเพราะว่าน้องผู้ซีเองก็สิกลับมาลงคลิปปกติคือเก่าเนาะพี่น้องสิบ่ได้ห่างหายไปใส่แล้วก็สิกลับมาลงคลิปคือเก่าเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิลากันไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องบ๊ายบายสวัสดี